iPhone ของคุณมีเสียงเบาหรือเปล่าครับทุกอย่างเสียงเบาไปหมดเลยครับนะเดี๋ยวผมจะสอนที่ครับทำให้มันดังทุกอย่างเลยครับมาที่การตั้งค่านะครับจากนั้นครับการช่วยการเข้าถึงครับปึ๊บเข้าไปนะครับเลื่อนลงมาครับจนเจอคำว่าเสียงและภาพครับนะแล้วก็ด้านบนสุดเลยครับการช่วยปรับหูฟังนะเปิดเลยครับปึ๊บนะฮะนี่ครับแล้วก็อันกลางครับช่วงของเสียงพูดนะครับนี่ครับแล้วก็ปรับนี่สไลด์ครับจะปรับดังมากเล็กน้อยปานกลางก็เลือกเอาครับเอาลองดังมากไปเลยครับเนาะแล้วก็อันนี้ครับโทรศัพท์และสื่อครับกดเปิดไว้ครับลองดูนะครับว่ามันจะดังขึ้นจริงไหม